ปล่อยถ้าปล่อยมันถ่ายวิดีโอด้วยนี่รับเสร็จเลย ซิลแล้วเท่าไหร่ครับซิลนี่เก้ามันพูดจริงแต่ว่านี่นะครับ
เราไปกินไหมเราขอรู้มีกล่องใส่ของอยากได้อันนี้มันแล้วก็หลายร้อยเล่นสักครู่นะคะลูกค้าขอบคุณของลูกค้าชื่อพอนะคะแม่ถ่ายมา
เป็นติ๊ก